มีสองผัวเมียคู่หนึ่งมีนิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงฝ่ายผัวนั้นชื่อว่านายเจือเมียนั้นชื่อว่านางเจียนโดยฝ่ายผัวนั้นเป็นคนใจดีใจบุญสุนทานแต่เมียนั้นเป็นคนขี้เหนียวสลึงเดียวไม่ให้กระเด็นและโดยที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันมาหลายปีผัวก็คิดว่าพวกเขาควรจะมีลูกไว้สืบสกุลสักคนในเย็นวันหนึ่งระหว่างคุยกับเมียอยู่ที่หน้าบ้านเขาก็ได้พูดขึ้นว่าจริงสิเราอยู่ด้วยกันมาก็หลายปีแล้วพี่ว่าเราควรจะมีลูกได้แล้วนะมีทำไมฉันไม่เห็นด้วยหรอกมีลูกก็ต้องมาแย่งเราสองคนกินแล้วลูกเดี๋ยวนี้มันก็อกตัญญูกันทั้งนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอกเมียพูดจบก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปในบ้านด้วยความไม่พอใจที่ผัวนั้นพูดเรื่องนี้และบอกว่าห้ามพูดอีกถ้าพูดเรื่องลูกอีกนางจะไปมีผัวใหม่ตั้งแต่นั้นผัวจึงไม่กล้าพูดเรื่องลูกอีกเลยอยู่ต่อมาวันหนึ่งระหว่างที่นายเจือไปหาปลาที่ลำห้วยเขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนางเป็นคนต่างถิ่นพายเรือมาที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อจะมาตามหาญาติคนหนึ่งเมื่อเห็นนายเจืออยู่ที่ริมตลิ่งนางจึงได้ตะโกนถามนายเจือออกไปว่าขอโทษทีเถอะจ้ะพ่อที่นี่ใช่หมู่บ้านนาทองหรือเปล่าจ๊ะใช่จ้ะที่นี่ละคือหมู่บ้านนาทองละไม่ทราบว่านางมาหาใครหรือเผื่อว่าข้าจะรู้จักฉันมาตามหาญาติคนหนึ่งจ้ะนางชื่อว่าบัวบานไม่ทราบว่าท่านรู้จักหรือไม่จ๊ะนายเจือคิดอยู่สักพักแล้วก็บอกว่าตนไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนว่าแล้วก็บอกให้หญิงต่างถิ่นนำเรือเข้ามาเทียบท่าและผูกเรือไว้กับต้นไม้ใหญ่ที่ข้างท่าน้ำก่อนที่นายเจือจะพานางไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะให้ผู้ใหญ่บ้านนั้นช่วยตามหาญาติให้นางผู้ใหญ่บ้านก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่จึงไม่ค่อยรู้เรื่องของลูกบ้านบ้างนักแต่ก็ได้ประกาศตามหานางบัวบานแต่ก็ไม่มีใครมาแสดงตัวทำให้หญิงคนนั้นเสียใจมากอยากจะเจอพี่สาวหลังจากพลัดพรากจากกันมานานด้วยความสงสารที่นางไม่มีที่พักอาศัยนายเจือจึงได้ให้นางไปพักที่บ้านด้วยพอไปถึงบ้านนายเจือก็แนะนำให้ภรรยาได้รู้จักหญิงสาวต่างถิ่นที่ชื่อว่าบัวตูมฝ่ายเมียเมื่อเห็นหน้าบัวตูมครั้งแรกก็แสดงความไม่พอใจเนื่องจากบัวตูมนั้นหน้าตาสะสวยชื่อบัวตูมงั้นหรือฉันจะให้แกอยู่บ้านนี้ด้วยก็ได้นะแต่แกต้องทำงานแลกอาหาร3 มื้อแกจะว่าไงล่ะได้จ้ะพี่จะให้ฉันทำอะไรก็บอกมาเลยจ้ะฉันทำได้ทุกอย่างเลยทุกอย่างแน่นะแน่สิจ๊ะฉันทำได้หมดเลยขอแค่มีข้าวมีน้ำให้กินก็พอจ้ะดังนั้นนางเจียนก็ได้ให้บัวตูมเลี้ยงไก่คอยให้อาหารไก่เก็บไข่ไก่ไปขายและเก็บขี้ไก่ไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้และพืชผักแต่เงินทองทุกบาททุกสตางค์นางก็เก็บเองทั้งหมดไม่ยอมให้บัวตูมได้ใช้เลยวันหนึ่งนางเจียนก็แอบเห็นนายเจือผู้เป็นสามีพูดคุยกับบัวตูมคล้ายว่าจะมีใจให้กันนางเจียนจึงรู้สึกคับแค้นครั้นจะต่อว่าสามีก็กลัวว่าสามีนั้นจะขอเลิกได้แต่เก็บความคับแค้นเอาไว้ในอกในคืนหนึ่งนางก็ได้ฝันเห็นหญิงชราผมขาวโพลนหลังค่อมเดินผ่านหน้าบ้านแล้วก็แสยะยิ้มให้นางจึงไม่พอใจรีบเข้าไปต่อว่าทันทีหน้อยยายแกมายิ้มเยาะฉันงั้นเหรอดีละจะได้เห็นดีกันแล้วนางเจียนก็รีบเดินตามหญิงชราคนนั้นที่เดินกระย่องกระแย่งด้วยไม้เท้า
แถมหลังก็ยังงองมแต่แม้นางเจียนจะทั้งเดินทั้งวิ่งก็ยังตามหญิงชรานั้นไม่ทันหญิงชรายังหันมายิ้มเยาะอยู่เป็นระยะทำให้นางเจียนยิ่งเจ็บใจแต่แล้วนางก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงไก่ขันเนื่องจากเป็นเวลาเช้าพอดีบัวตูมก็ได้ไปเก็บไข่ไก่อีกเช่นเคยเพื่อจะนำไปขายที่ตลาดแต่เช้านี้แม่ไก่เกิดโรคระบาดตายไป5 ตัวทำให้บัวตูมเก็บไข่ได้น้อยลงเมื่อนางเจียนรู้ว่าไก่ตายไป5 ตัวนางก็สั่งให้บัวตูมถอนขนและชำแหละเอาไปขายที่ตลาดทั้งที่เป็นไก่ที่ตายด้วยโรคระบาดไม่ควรนำไปกินแต่นางเจียนก็ไม่สนใจสั่งบัวตูมนำไปขายให้ได้บัวตูมก็ต้องทำตามคำสั่งถอนขนแล่เนื้อไก่ไปขายได้เงินมาก็ให้นางเจียนทั้งหมดในคืนหนึ่งนางเจียนก็ได้เห็นหญิงชราคนที่เคยฝันถึงมายืนด้อมๆมองๆอยู่ที่หน้ารั้วบ้านนางเจียนซึ่งยังโกรธจากความฝันก็รีบตรงไปที่หน้าบ้านทันทีแต่เมื่อเปิดประตูออกไปหญิงชราคนนั้นก็เดินจากไปแล้วนางเจียนจึงวิ่งตามไปจนถึงกลางป่าที่ทั้งมืดและเย็นเยือกเมื่อรู้สึกตัวว่ามาไกลเกินไปแล้วนางเจียนก็รีบหันหลังกลับแต่นางกลับขยับเขยื้อนไม่ได้เลยแล้วก็ได้ยินเสียงคนแก่หัวเราะทำให้นางขนลุกเกลียวและจู่ๆหญิงชราก็ปรากฏกายตรงหน้าตอนนี้หญิงแก่คนนั้นมิได้หลังค่อมแต่อย่างใดเพราะนางก็คือนางแม่มดนั่นเองนี่แกเป็นใครทำไมหน้าตาถึงน่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้นางเจียนตะคอกเสียงใส่นางแม่มดใจหนึ่งก็กลัวแต่ก็ทำใจดีสู้เสือเหมือนว่าไม่กลัวอะไรเจ้าอยากรู้ใช่ไหมว่าข้าน่ะเป็นใครข้าก็คือนางแม่มดผมขาวไงล่ะนางเจียนได้ยินดังนั้นก็ดีใจได้ยินชื่อนี้มานานแต่ก็ไม่เคยเห็นตัวจริงของนางแม่มดผมขาวเลยสักครั้งและนางแม่มดคนนี้ยังมีคาถาอาคมและเวทมนต์เป็นอย่างดีนางจึงคิดอยากจะขอตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาอาคมยายจ๋าฉันขอฝากตัวเป็นศิษย์หน่อยได้ไหมจ๊ะได้สิอยากเรียนวิชาอะไรล่ะข้าจะสอนให้แต่เจ้าต้องนำเครื่องเส้นไหว้เป็นไก่ต้ม1 ตัวมาให้กับข้าทุกวันพระเจ้าทำได้ไหมล่ะได้จ้ะไก่ที่บ้านของฉันมีหลายตัวเลยจ้ะแล้วฉันก็กำลังจะเลี้ยงเพิ่มอีกหลายตัวเลยเพียงพอสำหรับการนำมาเส้นไหว้คุณยายเลยละจ้ะนางเจียนบอกด้วยความตื่นเต้นที่สุดนางก็ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมเพื่อหวังว่าจะได้ไปกำจัดคนที่นางไม่ชอบหน้าและคนแรกที่นางจะต้องกำจัดนั่นก็คือบัวตูมสาวเลี้ยงไก่ของนางนั่นเองไม่นานนางเจียนก็ได้วิชาความรู้ที่ต้องการมาตั้งแต่นั้นนางก็ข่มผัวมากขึ้นใช้ผัวปลูกผักหาปลาไปขายและเอาเงินมาให้ตนผัวก็ยอมทำตามไม่เคยบ่นได้มาเท่าไหร่ก็ให้เมียหมดเช่นเดียวกับบัวตูมก็ได้นำไข่ไก่ไปฟักให้เป็นตัวตามที่นางเจียนบอกและได้ลูกเจี๊ยบมากกว่า20 ตัวทำให้นางเจียนนั้นพอใจมากจึงไม่อยากจะทำอะไรบัวตูมในตอนนี้เมื่อถึงวันพระนางเจียนก็สั่งให้บัวตูมต้มไก่ให้1 ตัวเพื่อจะนำไปเส้นไหว้นางแม่มดผมขาวที่ต้นไม้ใหญ่นางทำอยู่แบบนั้นเป็นประจำจนกระทั่งวันหนึ่งวันนั้นไม่มีใครอยู่บ้านบัวตูมก็ไปขายของที่ตลาดส่วนนายเจือผู้เป็นสามีก็ไปหาปลาที่หนองน้ำนางเจียนจึงอยู่บ้านคนเดียวด้วยความที่ขี้เกียจหาข้าวหาปลากินเองจึงได้เดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่ชายป่าตรงที่นางนำไก่ต้มไปเส้นไหว้แม่มดผมขาวตั้งใจว่าจะไปกินไก่ต้มตัวนั้นป่านนี้นางแม่มดคงจะกินอิ่มแล้วเมื่อไปถึง
ก็รีบหยิบไก่ต้มที่วางอยู่มาฉีกกินด้วยความหิวกินไปจนเกือบหมดทั้งตัวแล้วนางแม่มดก็ปรากฏตัวขึ้นนั่นเจ้าทำอะไรฮะยายฉันหิวที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยฉันขอกินไก่หน่อยนะจ๊ะยายนางแม่มดถอนหายใจเบาๆก่อนจะบอกว่าหากนางเจียนกินไก่ที่เส้นไหว้นางก็จะกลายเป็นไก่เสียเองซึ่งข้อนี้นางแม่มดไม่เคยบอกนางเจียนเลยพอจะบอกนางเจียนก็กลายเป็นไก่บินกลับบ้านไปเสียแล้วนายเจือและบัวตูมก็ไม่เห็นนางเจียนอยู่บ้านจึงออกตามหาแต่ก็ไม่พบไปถามใครในหมู่บ้านก็ไม่มีใครเห็นทั้งสองก็จนปัญญาจะตามหาจึงกลับมาที่บ้านทำหน้าที่ของตนไปบัวตูมนั้นรู้ว่าทุกวันพระนางเจียนจะต้องต้มไก่ไปเส้นไหว้ต้นไม้ใหญ่ที่ชายป่าบัวตูมจึงทำหน้าที่นี้แทนแต่ไก่ที่จะมาต้มในวันนี้นั่นก็คือนางเจียนนั่นเองนางเจียนในร่างไก่จึงถูกต้มจนเปื่อยแล้วนำไปเส้นไหว้ที่ต้นไม้ใหญ่อย่างเช่นที่เคยทำมานางแม่มดก็ช่วยอะไรนางเจียนไม่ได้จึงได้ถูกแม่มดฉีกร่างกินอย่างอร่อยหลายเดือนต่อมานางเจียนก็ยังไม่ปรากฏตัวจนหลายปีผ่านไปนายเจือกับบัวตูมจึงตัดสินใจอยู่กินฉันสามีภรรยาต่อมาทั้งสองก็ได้ขยายเล้าไก่และเลี้ยงไก่เพิ่มขึ้นจนร่ำรวยและไม่ลำบากอีกต่อไปเรื่องของหญิงตะกละก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะ